iPad Air 5 aka iPad Air M1 อยู่ในมือแล้วค่ะไม่รอช้าแกะกันเลยดีกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เครื่องไทยนะคะเครื่องไทยเนี่ยน่าจะทยอยได้เร็วๆนี้นะด้านข้างค่ะสีนี้คือสีบลูนะคือสีฟ้านั่นเองอยากรู้มากเลยอันนี้เป็นสิ่งที่อยากรู้ที่สุดนะคะว่ามันจะฟ้าไหมหรือว่าเราจะโดนแกล้งอีกหรือเปล่าแต่ว่าดูจากโลโก้เนี่ยน่าจะฟ้าอยู่นะคะตัวนี้เป็นรุ่น Wi-Fi 64 กิกนะมาแกะกันเลยดีกว่าอย่าลืมนะทุกคนถ้าใครซื้อเครื่องมานะคะแล้วมันเป็นยังเป็นซีลแบบที่ต้องใช้คัตเตอร์เนี่ยต้องพิจารณานะว่าอาจจะมีการซีลทับนะคะนี่บอกไว้ก่อนนะมางั้นเปิดให้ดูกันเลยแล้วกันนะคะว่าเจ้าตัวนี้จะแกล้งอุ้มหรือเปล่ามาฮึบยังเดี๋ยวขอเก็บสีไว้ก่อนนะคะขอเก็บสีไว้ก่อนข้างในกล่องมีอุปกรณ์อะไรบ้างอันนี้ยังครบถ้วนนะคะทั้งตัวอะแดปเตอร์เนาะแล้วก็ตัวสายชาร์จนะคะมีมาให้เนี่ยครบเลยก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยจะตัดออกไหมนะคะตาม iPhone นะคะอันนี้ก็คู่มือเนาะยังมีสติกเกอร์มาให้เหมือนเดิมนะคะเมื่อกี้คิดว่าสติกเกอร์หายไปค่ะอุปกรณ์ประมาณนี้งั้นเดี๋ยวมาดูที่ตัวมันเลยดีกว่าค่ะมาดูสีไปพร้อมๆกันเลยเฮ้ยมีสีเห็นจากตรงนี้มีสีนะคะมา1 2 3ไปเฮ้ยสีสวยทุกคนเราไม่โดนแกล้งทุกคนสีสวยสีเดียวกับเฮ้ยสีเข้มกว่าเสื้ออุ้มอีกอะจริงๆในของจริงเนี่ยดูเข้มกว่านะคะสีนี้ยังออกนมกว่าถ้าเทียบกับสีเซียร่าบลูเนี่ยจะเห็นเลยว่าอันนี้จะออกไปในโทนแบบน้ำเงินนะคะเป็นบลูแบบบลูไปทางน้ำเงินนะส่วนนี้เป็นเซียร่าบลูนะคะก็จะแนวแบบหรูๆนิดนึงสีเดียวกับตัวเคสเลยนะคะสีเดียวกับเคสที่อุ้มเตรียมมาเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอุ้มขอไปเซตแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาคุยกันแต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องสเปคค่ะขอมาเทสเรื่องนี้ก่อนนะเรื่องของฝาหลังค่ะที่ทุกคนอยากให้ทดสอบกันมากเลยว่าเฮ้ยสรุปว่าวัสดุมันนิ่มขึ้นมันบางลงหรือว่ามันยังไงนะคะหรือว่ามันยวบหรือเปล่าเดี๋ยวมาเทสให้ดูกันเลยแล้วกันเนาะเริ่มจากนี้ก่อนด้วยความที่ไม่มี iPad Air 4 นะคะขอเอาตัว iPad Pro M1 12.9 เนี่ยมาเทียบนะคะเดี๋ยวอุ้มจะกดนะบริเวณตรงกลางตรงนี้นะคะปึ๊บไม่มีอะไรนะก็แข็งแรงนะคะไม่มีอะไรปึ๊บโอเคเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า iPad Air 5 มันจะเป็นยังไงมาปึ๊บทำไมมันมีเสียงแก๊กนิดนะคะนิดอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยนี่ไม่ได้มืออุ้มไม่ได้โดนนะคะไม่ได้โดนจับแค่นี้มีเสียงแสดงว่าเป็นเสียงภายในนะเป็นเสียงภายในของตัววัสดุของเขานะคะมันอาจจะมีการกระทบกันเดี๋ยวจะทดสอบอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะอุ้มจะลองจิ้มที่บริเวณตรงนี้นะเห็นนะคะว่าแทบไม่ขยับนะรอบๆไม่ได้ขยับนะคะเดี๋ยวจะลองจิ้มอันนี้ดูนะโอ้โหเฮ้ยชัดเจนอะเห็นปะสังเกตดูรอบApple นะคะเห็นไหมอันนี้เทสให้ดูแล้วกันนะคะว่าตอนที่รับเครื่องมามันน่าจะคล้ายๆกันหมดเนาะยังไม่มีคำตอบอะไรมาจาก Apple นะคะอันนี้ก็รอฟังข่าวรอติดตามต่อไปแต่ว่าอันนี้แอบตกใจนิดนึงอะว่าทำไมวะกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะสัมผัสแรกของอุ้มนะกับเจ้า iPad Air 5 นะคะเป็นยังไงบ้างนะจริงๆถ้าไม่ได้อ่านข่าวมาก่อนนะก็จะไม่รู้สึกอะไรกับฝาหลังมันเลยนะคะถามว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันบางลงอะไรเงี้ยหรือเปล่าจริงๆหยิบออกมาก็ไม่ได้รู้สึกนะแล้วก็น้ำหนักมันก็ไม่ได้ต่างกับตัว iPad Air 4 ขนาดที่แบบรู้สึกได้นะคะต้องบอกงี้โครงสร้างนะคะของตัว iPad Air 5 เนี่ยใช้โครงเดียวกับ iPad Air 4 เลยนะทั้งความกว้างความยาวความสูงนะคะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ460 กรัมสามารถใส่เคสด้วยกันได้นะคะอีกตัวหนึ่งที่มีโครงสร้างเท่ากันนะก็คือตัว iPad Pro นะคะที่เป็นรุ่นจอ 11 นิ้วนะ iPad Pro M1 จอ 11 นิ้วนะคะก็จะใช้โครงสร้างเดียวกันแบบนี้แต่ว่าตัว iPad Pro นะคะก็จะแตกต่างกันบริเวณกล้องเพราะฉะนั้นตัวนั้นจะไม่สามารถใส่เคสด้วยกันได้นะคะ
ความหนาของตัวเครื่องเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเท่าเดิมนะคะมีพอร์ต USB Type C มาแล้วก็ลำโพงตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเตอริโอนะคะลำโพงจะเป็น2ตัวด้วยกันส่วนด้านบนนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะมีปุ่ม power พร้อมกับเป็น Touch ID มาให้ด้วยนะไม่รู้เขาจะเอา Touch ID เนี่ยไปใส่ใน iPhone ไหมในที่สุดแล้วแต่ว่าไม่ ว่าไม่แน่นอนนะคะทีนี้มาดูหน้าจอกันต่อดีกว่าค่ะจอตัวนี้นะคะจะมากับหน้าจอ Liquid Retina นะขนาดอยู่ที่ 10.9 นิ้วนะคะใช้เทคโนโลยีเป็น IPS นะ LCD นั่นเองนะคะแล้วก็ตัวนี้ไม่ใช่โปรโมชั่นนะไม่ใช่หน้าจอ120 Hz นะคะเดี๋ยวเรื่องของจอเรื่องอะไรแบบนี้คงต้องเทสกันอีกทีนึงนะคะว่ามันใช้งานจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรกับตัวเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยว่าคุณภาพอะไรเนี่ยมันต้องออกมาคล้ายๆกับตัว iPad Air 4 นั่นแหละนะคะทีนี้มีเรื่องอะไรอีกชิปเซตตัวนี้เนี่ยใส่นะคะ M1 มาให้เนาะก็สถาปัตยกรรมเดียวกับตัว iPad Pro นะคะที่เป็น M1 ทั้งหลายทั้งแหล่เพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วนะ Engine ของมัน Performance ของมันอันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะคะน่าจะทำออกมาได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวไว้จะเทสให้ดูกันอีกทีนึงค่ะตัวนี้เนี่ยจะรองรับการใช้งานนะคะกับ Apple Pencil 2 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปากกาตัวเก่าๆอยู่แล้วนะคะก็สามารถเอามาใช้กับตัวนี้ได้อีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะใน iPad Air 5 เนี่ยก็คือตัวกล้องหน้านั่นเองจากเดิมเนี่ยความละเอียดใน iPad Air 4 จะอยู่ที่ 7 ล้านพิกเซลนะคะก็จะอัปเกรดขึ้นมาเป็น 12 ล้านพิกเซลมี Center Stage มาให้ค่ะแล้วก็มุมมองภาพแบบกว้างนะเดี๋ยวจะทำให้ดูปุ๊บอันนี้คือมุมมองภาพแบบกว้างนะคะปิดปุ๊บประมาณนี้นะคะก็การที่มันมีมุมมองภาพแบบกว้างแบบนี้นะคะก็จะมาช่วยในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าจนไปถึงการวิดีโอคอลการ FaceTime ด้วยนะคะ Center Stage นะคะก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยอยู่ตรงกลางไม่ว่าเราจะเดินไปมุมไหนของกล้องเองก็ตามนะก็จะช่วยตรงนี้ออกมาได้เยอะเลยก่อนจะกันไปนะคะเดี๋ยวอุ้มมาใส่เคสนะคะซูกูให้ดูนิดนึงละกันจริงๆเคสตัวนี้อุ้มเคยรีวิวไปแล้วแหละแล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้ง iPad Air 4 แล้วก็ iPad Air 5 ด้วยนะคะใส่ให้ดูเลยเรียบร้อยค่ะเคสตัวนี้เนี่ยมันการกระแทกได้ทั้ง4มุมเลยนะและยังไม่พอที่ชอบที่สุดเลยค่ะคือมันสามารถปรับระดับได้เยอะมากๆนะตั้งแต่แบบนอนสุดๆแบบนี้นะคะจนมาถึงตั้งแบบนี้นะแล้วก็แข็งแรงมากๆอุ้มเนี่ยตั้งเทิร์นพุงไว้เวลานอนดูซีรีส์ตัวนี้ต้องตัวนี้เลยนะดีจริงๆค่ะจริงๆแล้วเนี่ยยังมีเคสอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่425 ดีกรีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอุ้มใส่ลิงก์ไว้ใน description นะคะสามารถเข้าไปดูได้เลยสรุปแล้วนะคะ iPad Air 5 เนี่ยสำหรับการเอามา unboxing นะแล้วก็มาพรีวิวเล็กๆน้อยๆสำหรับอุ้มเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าคุณใช้งาน iPad Pro M1 ตัว 11 นิ้วนะสำหรับอุ้มเองไม่ต้องเสียดายเลยนะทุกคนอุ้มรู้สึกว่าใช้ตัวเดิมได้นะคะไม่ต้องห่วงว่าแบบจะต้องมาเปลี่ยนหรือเปล่ายกเว้นว่าคุณชอบสีสันนะคะเยอะแยะมากมายของตัวเครื่องนะที่มีอยู่กับตัว iPad Air 5 เท่านั้นเลยนะส่วนคนที่ใช้ iPad Air 4 นะคะก็คงต้องมาดูกันเรื่องของชิปเซตแหละว่าเฮ้ยที่ผ่านมามันพอไหมอยากจะขยับมาตัวนี้ไหมนะคะซึ่งเดี๋ยวต้องมาเทสกันด้วยแหละว่ามันมีความแตกต่างขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่บอกก่อนว่าอุ้มเคยเทสนะคะตัวชิปเซตนะที่เป็น A14 Bionic นะคะเทียบกับตัว M1 มาแล้วมีความแตกต่างนะคะมีความแตกต่างเดี๋ยวอุ้มใส่ลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กำลังเล็งว่าจะซื้อ iPad ตัวไหนดีมีงบอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าพิจารณาสุดๆไปเลยนะนาทีนี้แล้วคุณก็สามารถที่จะหาเงินนะสามารถที่จะทำงานจากเจ้าตัวนี้หรือว่าเรียนกับเจ้าตัวนี้เนี่ยได้ดีจริงๆนะคะขอฝากไว้มานี้ละกันอยากดูอะไรอยากให้อุ้มเทียบกับตัวไหนนะคะหรือว่ามีคำถามอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาละกันวันนี้อุ้มฝากการ unboxing ที่ตอนนี้กลายเป็นพรีวิวค่อนข้างยาวแล้วล่ะไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะ